สวัสดีครับวันนี้ก็จะนำเสนอลายมือท่านทักษิณนะปะทะกับท่านประยุทธ์นะก็เอาลายมือของทั้งสองท่านทั้งอดีตนายกทักษิณทั้งท่านนายกประยุทธ์นะมาเทียบกันนะขอก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่าลายมือที่ได้มาเนี่ยไม่ค่อยชัดคือเป็นลายมือที่เป็นมุมกล้องที่ถ่ายมาไกลๆดังนั้นเส้นลายมือจึงดูได้แต่เส้นใหญ่ๆก็คือเห็นแต่เส้นใหญ่ๆแล้วก็ที่เลือนลางก็คือเส้นหัวใจเส้นสมองเส้นชีวิตเส้นวาสนาเส้นที่มันโดดๆออกมาดังนั้นการที่จะพยากรณ์ให้มีความชัดเจนให้มีความแม่นยำให้มีความถูกต้องนั้นจึงจะไม่ค่อยมีหรือด้อยลงมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการดูเพื่อที่จะให้ความรู้ดังนั้นผมจึงพูดด้วยเส้นลายมือนะฮะที่ตามที่ได้ศึกษามานะก็จะเป็นลายมือที่เราหาได้จากทางอินเทอร์เน็ตรูปลายมือก็รูปเส้นที่อยู่ในฝ่ามือก็จะไม่ค่อยชัดมากนะก็มาดูกันว่าในมือของทั้งสองท่านเนี่ยมีเส้นอะไรแล้วก็มีความแตกต่างอะไรในเชิงการเปรียบเทียบนะฮะเส้นชีวิตของท่านทักษิณนะจะยาวทั้งสองมือนะไม่ขาดแต่ในขณะที่ท่านประยุทธ์เนี่ยเส้นชีวิตเนี่ยขาดทั้งสองมือนะก่อนเลยก็มาดูเส้นชีวิตนะเส้นชีวิตของท่านทักษิณไม่ขาดแต่ได้ว่าจะยาวอันนี้มือฝานะฮะเห็นได้ว่าเส้นชีวิตท่านจะยาวไปแทบจะสุดข้อมือนะทั้งมือฝามือซ้ายนะฮะเส้นชีวิตจะยาวไปสุดนั้นจึงเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้จักควบคุมตัวเองนะมีชีวิตเป็นของตัวเองนะในขณะที่คุณประยุทธ์นะเส้นชีวิตได้ขาดทั้งสองมือนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นเส้นชีวิตขาดคือเส้นชีวิตยาวได้มาสัก70%แล้วขาดนะคือชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงคนที่มีเส้นชีวิตประเภทเนี้ยนะชีวิตก็เหมาะกับงานที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ประจำหรือเหมาะกับงานที่มีการเดินทางนะเห็นว่าเส้นชีวิตขาดทั้งสองมือนะแต่สิ่งที่เห็นมาก็คือท่านเป็นคนผงผางนะเห็นว่าเส้นชีวิตท่านขาดแล้วก็เมื่อเส้นชีวิตท่านขาดเส้นวาสนาทำงานแทนดังนั้นจึงเอาวาสนามาเป็นตัวชี้นำเส้นชีวิตนะหรือเป็นคนมีชีวิตอยู่กับงานนะหรืออาการงานนั้นเป็นหัวโขนของชีวิตไปอย่างนี้นะอันนี้นะเส้นชีวิตท่านทักษิณนะยาวไม่ขาดสองมือเป็นคนอดทนควบคุมตัวเองได้นะเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าจะมีเส้นบอกแล้วก็เป็นคนเป็นตัวของตัวเองนะส่วนท่านประยุทธ์ก็เส้นชีวิตขาดทั้งสองมือเป็นคนไม่รู้จักควบคุมอารมณ์บางทีเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองก็คือเป็นคนที่ไปตามวาสนาหรือทำงานไม่เลือกอาชีพหรือมีวาสนาเนี่ยเป็นตัวนำเส้นชีวิตคือไม่ได้เป็นคนเลือกแต่วาสนามันพามาอะไรอย่างเงี้ยนะต่อมาก็มาดูเส้นหัวใจของทั้งสองท่านทั้งทักษิณ
ทั้งท่านประยุทธ์นะฮะเส้นหัวใจก็จะอยู่ด้านบน ขอดูท่านทักษิณก่อนมือนี้มองเห็นเส้นหัวใจไม่ค่อยชัดท่านทักษิณก็เส้นหัวใจท่านก็จะเป็นเส้นหัวใจขยันทำขยันใช้ในมือขวามือซ้ายเส้นหัวใจไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเส้นหัวใจเข้าช่องหมดเปลืองเป็นคนโดยปกติเป็นคนขยันแล้วก็คนพวกนี้ก็มักจะใช้จ่ายหมดเปลืองแล้วก็เป็นคนหมดเปลืองด้วยความเป็นคนชอบกินชอบเที่ยวด้วยนะเข้าช่องหมดเปลืองนะแล้วก็เป็นคนรักเกียรตินะรักครอบครัวมักรักเดียวใจเดียวนะเส้นหัวใจแบบนี้นะแต่เส้นหัวใจมือฝาจะเป็นเส้นหัวใจตั้งขึ้นเนินเสานะเส้นหัวใจที่ตั้งขึ้นเนินเสาเนี่ยเส้นหัวใจทำหน้าที่เป็นเส้นวาสนาด้วยนะแล้วก็หมายถึงว่ากิจการการงานหมายถึงว่าเป็นวาสนานะมีใจรักการงานนะแต่เป็นคนเอาการเอางานเป็นหลักนะเป็นเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางด้วยแล้วก็บางทีเป็นเส้นหัวใจสั้นได้ด้วยเพราะเส้นหัวใจตั้งขึ้นตรงนิ้วกลางนะแต่ก็เป็นเส้นวาสนาด้วยนั่นหมายถึงว่ากิจการนั้นมีคนคอยดูแลบริหารจัดการให้โดยเจ้าของมือเนี่ยไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะคอยดูอยู่ห่างได้อะไรเงี้ยก็จะมีเส้นวาสนาเป็นเส้นหัวใจแล้วก็เส้นหัวใจอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ดีมีลางสังหรณ์แม่นนะก็คือเขาเรียกว่ามีสัมผัสพิเศษเส้นหัวใจประเภทนี้นะฮะสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหรืออ่านใจคนออกอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นว่าเส้นหัวใจเป็นเส้นหัวใจร้อนรนนะหรือผู้ที่มีจิตใจที่ไม่สงบสุขด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่เสมอนะต่อมาเส้นหัวใจของท่านประยุทธ์นะเส้นหัวใจท่านประยุทธ์ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่ามันเป็นมุมกล้องไกลๆถ้าดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นเส้นหัวใจสั้นถ้าเส้นหัวใจท่านสั้นเนี่ยจะเป็นคนเข้ากับคนได้ง่ายเข้าที่ไหนก็ยิ้มก็หัวเราะง่ายนะแต่ว่าเป็นคนไม่ได้รอบคอบถ้าเส้นหัวใจเป็นแบบนี้นะแล้วก็มือฝาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเส้นหัวใจจะมีเหมือนเป็นเส้นสโลปลงเป็นเส้นหัวใจโง่ซื่อหรือเป็นคนไว้วางใจคนง่ายเป็นคนเชื่อคนง่ายแต่เส้นหัวใจนี้เป็นเส้นหัวใจยาวพอเป็นเส้นหัวใจยาวก็ใจถึงใจกล้าได้กล้าเสียนะแต่ว่าจะเป็นความกล้าได้กล้าเสียแบบขาดวิจารณญาณถ้าเป็นเส้นหัวใจหักลงอย่างนี้นะก็คือเป็นเส้นหัวใจยาวใจถึงอ่ะคือใจยาวคือใจถึงใจกล้าแต่ว่าขาดวิจารณญาณหรือวิเคราะห์ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยไม่เหมือนคนใจยาวแต่ว่าตั้งขึ้นนิ้วชี้นะถ้าคนเส้นหัวใจยาวแล้วก็ตั้งขึ้นนิ้วชี้จะดีมากจะเป็นทั้งใจยาวด้วยแล้วก็ความคิดความอ่านไม่เป็นไปได้ด้วยดีนะเวรกรรมผิดต่อมาฮะเส้นหัวใจนะฮะเส้นหัวใจทั้งสองคนนี่ก็ต่างกันแต่เส้นหัวใจมันเป็นคุณธรรมด้วยเส้นหัวใจทั้งสองท่านก็ดูท่าทางจะเสมอกันนะแต่ว่าเส้นหัวใจของท่านประยุทธ์เป็นเส้นหัวใจโง่ซื่อหรือเชื่อคนง่ายหรือโดนหลอกง่ายนะฮะถ้าเส้นมันสโลปลงตามที่เห็นต่อมาเส้นสมอง
เปรียบเทียบทั้งสองท่าน ทั้งท่านทักษิณทั้งท่านประยุทธ์นะฮะเส้นสมองของท่านทักษิณจะเป็นเส้นสมองงอขึ้นวกขึ้นหาตรงด้านริมมือนิ้วก้อยให้หาตรงนิ้วก้อยนะเส้นสมองชนิดเนี้ยเขาเรียกว่าเส้นสมองงกตังหรือเส้นสมองหาเงินเก่งวกขึ้นแบบนี้เป็นเส้นสมองที่ค่อนข้างหายากหมายถึงว่าเส้นสมองคนปกติมันจะมีแนวเส้นที่สโลปลงเพื่อเป็นส่วนใหญ่นะใส่สีเส้นส่วนมากคนจะมีเส้นสมองสโลปลงนะคนที่มีเส้นสมองวกขึ้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความคิดที่แหวกแนวนะและเป็นคนกล้าพูดกล้าทำนะแล้วก็จะเป็นคนที่ประเภทมีความคิดความอ่านออกไปในทางการค้าขายการธุรกิจได้ง่ายนะแล้วก็มักจะเป็นคนที่หัวการค้าหัวการลงทุนนะเรื่องอาชีพการงานมักจะเป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้านายเพราะว่าเจ้าของมือเป็นคนฉลาดนะมักจะเป็นคนชอบใช้ผู้อื่นหรือมักจะทำงานเป็นผู้บัญชาการหรือคนที่คุมงานอีกทีหนึ่งนะพอมาดูตรงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเส้นสมองเท่าไหร่แต่ว่าในมือซ้ายรู้สึกว่าจะเป็นเส้นสมองอ่อนโยนอันนี้ก็แต่เส้นสมองที่เห็นจากแนวเส้นก็ยาวนะเห็นจากเงาเส้นนี่ยาวไปแบบนี้ดูตรงเนี้ยง่ายดีดูตรงนี้นะเห็นแนวเส้นจะยาวไปน่าจะประมาณนี้แต่เส้นสมองมือฝาน่าจะงอขึ้นนะก็ถ้าพอมาดูเส้นสมองของทักษิณเป็นเส้นสมองงกตังหาตังเก่งนะมักจะเป็นคนที่ฉลาดเป็นหัวหน้ามักใช้คนอื่นหาเงินให้ก็คือเป็นคนมีลูกน้องทำงานแทนให้เป็นแค่หัวหน้าควบคุมงานสั่งตัวเองก็มาควบคุมเขาอีกทีหนึ่งแต่ทำงานน้อยกว่าเป็นคนพวกนี้มักจะเก่งทางด้านคณิตศาสตร์ทางด้านธุรกิจทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วยเส้นสมองงอขึ้นแล้วก็เป็นคนสมองดีใช้ความคิดไม่หยุดไม่หย่อนได้ไม่ค่อยปวดหัวเส้นสมองมีกำลังเส้นสมองหาเนินพุทธนะเนินทำมาหากินควรเส้นสมองท่านประยุทธ์ไม่ยาวมากเหมาะกับงานปฏิบัตินะไม่เหมาะกับงานที่วางแผนมากๆหรืองานทางด้านการวิจัยหรืองานทางด้านวิทยาศาสตร์หรืองานที่แบบเป็นงานแบบในแลบอย่างเงี้ยหรือเป็นนักวิชาการอะไรเงี้ยจะไม่เหมาะกับงานที่เป็นงานเร็วงานช่างงานภาคสนามแล้วก็ไม่ใช่คนฉลาดมากหากจะทำอะไรที่เป็นความคิดลึกซึ้งก็จะไม่ค่อยดีมากนะก็จะเป็นคนละแบบกันนะแต่ว่าเส้นสมองของท่านประยุทธ์จะสโลปลงนะเหมือนเส้นสมองปกติแล้วก็ไม่ยาวมากนะเส้นสมองที่ไม่ยาวมากปกติเป็นคนขี้รำคาญขี้หงุดหงิดด้วยนะเป็นคนทำอะไรไม่อยากจะจับเจ้ามากบางจริงก็ไม่อยากอ่านหนังสือมากอะไรเงี้ยชอบเตะบอลชอบต่อยมวยอะไรเงี้ยมากกว่าชอบงานภาคสนามมากกว่าเนี่ยแบบจับปืนมายิงเงี้ยง่ายกว่ามาศึกษาวิธีทำปืนอะไรเงี้ยก็จะไม่เห็นว่าเส้นสมองท่านจะไม่ยาวมากดังนั้นก็การที่จะเรียนเก่งก็ต้องใช้ความพยายามคนที่เส้นสมองไม่ยาวก็ต้องใช้ใจหรือใช้ความเพียรเป็นหลักนะแต่เพราะว่าเส้นสมองที่
ทักษิณชนะนะชนะเส้นชีวิตทักษิณชนะเส้นหัวใจนี่ไม่แน่ใจต่อมาดูเส้นวาสนา วาสนาของทักษิณจะเป็นวาสนาหลบลำบากเป็นวาสนาเนินจันทร์วาสนาโชคครในขณะที่ท่านประยุทธ์ก็จะมีวาสนาลำบากนั่นคือวาสนาที่ขาดกลางความมือหรือเป็นวาสนาฟาดเป็นวาสนาที่ค่อนข้างเสียถ้าไปดูหมอดูก็คือเรียกวาสนาเจ๊งท่านประยุทธ์น่าจะเป็นวาสนาที่หยุดกลางฝ่ามือแบบนี้นะวาสนานี้เป็นวาสนาลำบากก็คือท่านประยุทธ์เป็นผู้ชายลำบากผู้ชายลำบากก็คือผู้ชายที่ทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงดูลูกเมียเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยมีคนอุปถัมภ์นะหรือว่ามีลูกน้องและลูกน้องสร้างความลำบากให้วิถีชีวิตหรืออาชีพการงานก็มักจะเป็นไปด้วยความลำบากนะอาจจะเป็นวาสนากลางลำบากทั้งสองมือเลยนะวาสนานี้มันให้ผลประมาณ3 อย่างข้อที่ 1เป็นวาสนาอุบัติเหตุทางการเงินแล้วเจ้าของมือเป็นพวกนักลงทุนหรือพวกทำกิจการเองก็จะส่วนมากมักจะเจ๊งมักจะมีอุบัติเหตุทางการเงินทำให้ขาดทุนเข้ามาดื้อ2ถ้าเจ้าของมือไม่ได้ทำธุรกิจเลยการงานก็มักจะเจอกับความลำบากนะแล้วก็มักจะมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับชีวิตหรือเป็นคนมีความเสียใจได้ด้วยนะแต่วาสนาเขาก็มีเส้นอื่นด้วยนะเส้นที่ขึ้นจากเส้นสมองวันนี้ก็เป็นอาชีพการงานเกิดจากความรู้ความสามารถแต่ผมดูเอาเส้นหลักเส้นเดียวเส้นที่ชัดเจนที่สุดนะในขณะที่ท่านทักษิณเนี่ยเป็นวาสนาเนินจันทร์นะคือเป็นวาสนาโชคคล่องหรือเป็นคนที่โชคดีในการทำมาหากินหรือเป็นคนมีผู้อุปถัมภ์หรือเป็นคนที่ทำงานและเจ้านายรักเจ้านายชอบเขาเรียกวาสนาโชคคล่องวาสนาหลบเนินลำบากวาสนาเนี่ยเขาก็อีกถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็เรียกว่านารีอุปถัมภ์นะถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็เรียกว่าได้ผัวรวยหรือว่าผัวช่วยให้ได้รับการช่วยเหลือจากสามีแล้วก็เบื้องหลังของทักษิณก็มีนารีอุปถัมภ์จริงๆเพราะว่าคุณพจมานนะก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในชีวิตเขาเป็นโคที่ร่วมกันคิดเรื่องการทำก่อตั้งบริษัทที่เกี่ยวกับดาวเทียมเกี่ยวกับมือถือเกี่ยวกับโทรนาคมขึ้นมานะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาเนื่องจากมีได้เมียรวยด้วยได้เมียมีฐานะด้วยแล้วก็เป็นวาสนาเนินจันทร์ทั้ง2 มือพอวาสนาเนินจันทร์เนี่ยก็จะเป็นวาสนาหลบลำบากคนที่ทำงานไม่ลำบากก็คือมีลูกน้องแล้วก็ลูกน้องทำแทนให้อย่างเงี้ยลูกน้องทำได้อย่างใจแต่คนที่มีวาสนาลำบากเนี่ยจะลำบากในทุกๆเรื่องก็มาดูนะแต่วาสนาทักษิณเป็นวาสนาเนินจันทร์นะเป็นคนโชคดีในการทำมาหากินมักมีคนอุปถัมภ์นะมักมีคนมาอุปถัมภ์นะคือเป็นคนโชคดีในการมางี้ก็คือหาเงินได้ง่ายหรือทำมาหากินได้คล่องเป็นคนนารีอุปถัมภ์ก็คือเมียอุปถัมภ์หรือเมียช่วยทำมาหากินหรือเมียช่วยวางแผนให้ช่วยเรื่องด้านทรัพย์สินหรือช่วยทำงานให้เป็นคนได้ลูกน้องดีทำงานแทนได้เปิดบริษัทแล้วก็มีคนมาเป็นลูกน้อง
มาเป็นผู้บริหารองค์กรแล้วก็ทำงานแทนเขาได้อย่างเงี้ยมีบริษัทก็ได้ลูกน้องเก่งๆก็มาทำให้ก็ลูกน้องไม่ดีอะไรอย่างนี้ก็ไปไม่รอดนะทำให้ไม่ลำบากลูกน้องรักนะเจ้านายรักเจ้านายชอบหมายถึงว่าถ้าของมือไปเป็นลูกน้องใครเจ้านายก็รักก็ชอบส่วนท่านประยุทธ์นะเส้นว่าหนาไปว่าหนาลำบากว่าหนาเสียทำให้เป็นคนมีอุบัติเหตุแล้วว่าหนานี้ทำให้ชีวิตมีลำหักลำโค่นทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็ถ้าเป็นคนไม่โดนเรื่องการงานการเงินไม่เป็นอุบัติเหตุทางร่างกายด้วยนะเส้นนี้บางคนมีเส้นแบบนี้อยู่บางคนก็นิ้วขาดไปเลยบางคนก็กระดูกหักบางคนก็เขาเรียกว่าสนาฟาดเคาะมันเป็นอีฟวินที่ทำให้เหตุการณ์แย่ลงบางคนก็มีว่าหนาอุบัติเหตุแบบเนี้ยอยู่ในมือนักมวยนะก็ต่อยมวยมีตังค์เยอะแล้วก็มีอุบัติเหตุทางการเงินคือไปลงทุนแล้วก็เจ๊งเงี้ยวาสนาขาดกลางฝ่ามือหลายคนที่เป็นนักมวยแล้วก็ไปต่อยมวยโอลิมปิกแล้วก็ใช้เงินนู่นนี่นั่นหมดอะไรเงี้ยหรือเป็นแชมป์มวยอย่างเงี้ยแต่หรือว่าป่าเทพโพงามก็วาสนาแบบนี้นะลงทุนแล้วก็เจ๊งเทพโพงามนะวาสนาแบบนี้เลยวาสนาแบบท่านประยุทธ์เลยแล้วก็เป็นคนลำบากมักจะได้ลูกน้องไม่ดีลำบากในการใช้คนทำให้บริหารงานลำบากนะฮะถ้าสรุปสรุปเลยก็จะมีแบ่งเป็นแค่4หัวข้อนี้เพราะว่าดูได้แค่นี้จริงๆสรุปทีละอย่างนะถ้าเอาเส้นชีวิตนะทักษิณดีกว่าประยุทธ์แน่นอนนะเพราะว่าเส้นชีวิตไม่ขาด2เส้นหัวใจไม่แน่ใจแต่ถ้าพูดในแง่ความมีศีลธรรมของเส้นหัวใจเนี่ยหมายถึงจิตนะหมายถึงความรักหมายถึงคุณธรรมที่เข้าไปอยู่ในจิตใจด้วยทักษิณน่าจะน้อยกว่าประยุทธ์ด้วยซ้ำนะความจริงทักษิณก็เส้นหัวใจคือตามเอาตัวเองเป็นหลักเอาการงานเป็นหลักนั่นแหละแต่ท่านประยุทธ์ก็เป็นเส้นหัวใจโง่ซื่อโดนหลอกใจถึงแต่วิจารณญาณไม่มีเส้นสมองท่านทักษิณกินขาดไม่ว่าจะเป็นลายมือไม่ว่าจะใครจะเพราะว่าอย่างที่พูดมานะในประเทศไทยไม่มีใครบอกว่าทักษิณโง่มีแต่ประยุทธ์ที่โดนประชาชนด่าบ่อยๆอันนี้ก็เอาความจริงเทียบนะกับลายมือก็น่าจะถูกต้องเพราะคนที่มีเส้นสมองวกขึ้นก็เส้นสมองวกขึ้นมันหายากนะปกติลายมือคนสัก15 คน20 คนจะมีคนที่มีเส้นสมองวกขึ้นก็คนนี้นะแต่คนพวกนี้ถ้าคนพวกนี้ก็มักจะฉลาดอยู่แล้วนะเส้นสมองทักษิณฉลาดกว่าประยุทธ์อยู่แล้วเทียบกันไม่ติดอยู่แล้วแล้วก็ถ้าความเป็นจริงก็ตามที่อย่างนั้นวาสนาทักษิณจะเป็นวาสนาเนินจันทร์นะแต่ว่าเขามีทรัพย์สมบัติมากกว่าท่านประยุทธ์มากมายนะก็คือมีนารีประถมมีลูกน้องดีมีคนทำงานแทนให้เปิดตั้งบริษัทแล้วก็มีคนทำให้หมดเราทำให้ได้ดีด้วยนะแต่ว่าหนาโชคคล่อง
แต่ส่วนที่บอกว่าจะเป็นนายก แล้วก็มีคนมารัฐประหารมันก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งมันเหมือนกับว่าสมมุติว่าเรามีคนเอาค้อนมาทุบหัวเราก็ต้องแตกอ่ะมันบางอย่างมันก็ไม่ใช่ว่าดูดวงได้ มันบางทีมันก็เป็นเหตุการณ์เป็นสิ่งแวดล้อมไป แต่เห็นว่ามือเขาอาจจะมีเส้นวาสนาโดนตัดอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยมันทำให้ทีเขาก็ถึงเขาเริ่มต้นนับศูนย์ใหม่เขาก็ชนะอยู่ดีวาสนาเขาโชคคล่องไงต่อให้ยึดทรัพย์ยังไงเขาก็รวยอยู่ดีเพราะวาสนาเป็นวาสนาโชคคล่องส่วนนั้นประยุทธ์เป็นวาสนาถ้าความจริงไม่วาสนามีแหละมีไม่ได้แค่วาสนาลำบากเขามีวาสนาแบบกินเงินเดือนด้วยวาสนาแบบรับราชการด้วย แล้วก็อาชีพการงานเป็นระดับสูงด้วยเป็นวาสนาร้อนรนอีกทีหนึ่งแต่วาสนาท่านเป็นวาสนาอย่างที่บอกวาสนาเสียแล้วก็อย่างที่บอกวาสนาเนี่ยถ้าคนที่เข้ามาเป็นนายกเนี่ยมีวาสนาต่างกันนะอีกคนหนึ่งวาสนาเนินจันทร์วาสนาโชคคล่องโชคดีในการทำมาหากินมันก็ไปกระตุ้นในเรื่องประเทศที่มีเศรษฐกิจดีขึ้นด้วยแต่คนที่มีวาสนาแบบเนี้ยวาสนาแบบเสียเนี่ยมาเป็นนายกเนี่ยมันเหมือนว่าวาสนาในลายมือวาสนาเขาอะมันไปแอปพลายกับประเทศอะมันเหมือนว่าลายมือคนน่ะมันไปแอปพลายกับในสิ่งที่เขาทำอะแบบสมมติว่าเรามีองค์กรหนึ่งใช่ป่ะแล้วมีระดับที่เอาคนขึ้นไปเป็นผู้นำอะบริษัทหนึ่งมีผู้นำเนี่ยมีคนที่เป็นระดับสูงเนี่ยคนระดับสูงวาสนาไม่ดีเส้นเสียเนี่ยมันก็ทำบริษัทนั้นล่วงบริษัทนั้นเจ๊งจะเก่งไม่รู้ดูวาสนาตัวเดียวเลยตัดเส้นสมองทิ้งไปเลยตัดเส้นหัวใจทิ้งไปเลยนั่นแหละเพราะว่าวาสนาเป็นเส้นชี้ขาดต้องเข้าใจข้อนี้ก่อนในการดูลายมือคือวาสนาเป็นเส้นชี้ขาดเป็นเส้นตัดสินนะแล้วก็ถ้าเปรียบประเทศไทยก็เหมือนบริษัทหนึ่งซึ่งเอาคนเข้าไปทำงานนะคนที่เข้าไปนั่งอยู่ในตำแหน่งผลสูงก็มีอิทธิพลกับการบริหารจัดการทรัพยากรในประเทศในการบริหารทรัพยากรภาษีในการที่จะตั้งใครมาเป็นรัฐมนตรีอย่างเงี้ยก็ตามนั้นนะก็อธิบายตามนี้ส่วนใครชอบไม่ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดดิสไลค์เพราะว่าผมก็ดูตามเส้นแล้วก็จริงๆผมก็คุณจะด่าผมก็ได้ว่าผมเอียงแต่ผมก็ดูลายมือนะเพราะว่าผมก็ดูตามเส้นที่ผมเห็นแล้วคุณถ้ามาถกเถียงกันก็เอาวิชาการมาถกเถียงนะอย่าเอาอารมณ์หรือความที่ว่าฉันรักคนนู้นมากกว่าคนนี้มากกว่าเพราะว่าเวลาคนรักก็จะเอียงติ่งทักษิณก็เอียงทักษิณติ่งประยุทธ์ก็เอียงประยุทธ์บางคนมันเอียงซะจนแบบไม่เห็นเลยว่าประยุทธ์เป็นคนโง่ทั้งที่คนเขาด่าว่าโง่ทั้งประเทศนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันอะไรเงี้ยบอกว่าทักษิณไม่โกงเลยรักทักษิณจนบอกว่าทักษิณไม่โกงเลยทักษิณบริสุทธิ์100%ทักษิณไม่มีโกงเลยอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันตามนี้